ทีนี้หลังจากที่เราทำความสะอาด EGR แล้วไฟเอนจินยังไม่หายยังโชว์อยู่นี่เราก็จะใช้ตัว ODB ลบ Data ออกตัวนี้เพิ่งสั่งมาจาก Lazada ไม่แพงครับ300ประมาณ300เดี๋ยวมาดูกันเลยนี่ครับเดี๋ยวเราต้องปิดเครื่องก่อนปิดเครื่องปุ๊บก็ทอดแล้วก็ต่อเข้าไปข้างล่างตรงนี้นะครับต่อไปเลยต่อเสร็จแล้วก็เปิดสวิตช์กุญแจหน้าจอ LDB ก็จะเริ่มทำงานก็มีให้เลือกเซตอัพกับสแกนเราเลือกภาษากันปุ๊บภาษาอังกฤษโอเคแล้วก็เลือกปรับแสงอันนี้ความสว่างนะแล้วก็ออกไปแล้วก็เลือกเราจะเข้ามาที่ยูนิตนะครับยูนิตเพื่ออ่านค่าเพื่อวัดค่าใช้ระบบ English หรือ Metric ใช้ English ก่อนเสร็จแล้วเราก็ออกนี่เรากด Enter อีกทีแล้วสแกนปุ๊บมันจะขึ้น1 read code 2 erase code เราน่าจะเข้า read code ก่อนเพื่อดูค่า error ดูจากเครื่อง read code รอสักครู่ของเครื่องไม่มี error เมื่อกี้ที่มันขึ้นมาแป๊บหนึ่งแล้วก็เลื่อนลงไปรีดโค้ดใหม่มาที่โมดูลรีดรอแป๊บหนึ่งก็ขึ้นมามีขึ้น P403 Exhaust Gas Recirculation Control Circuit ตัวนี้น่าจะเป็น EGR valve ที่เราคอนโทรลที่เราทำความสะอาดไปเมื่อวานแล้วก็มีตัวไหนบ้างมี10 Intake Air Temperature Sensor อันนี้มันบอกว่าตัววัดเทมแอร์ขาเข้า Error อยู่10แล้วก็402เป็น Exhaust Gas ก็ตัวนี้เป็น EGR valve แล้วก็101 Map วัดรูปแอร์อันนี้น่าจะเป็น Map Sensor ผมได้เอาไปทำความสะอาดแล้วมี3 error นะครับมี P403 110แล้วก็402แล้วก็101 4 error ทีนี้เราจะมาลบ error กันหลังจากที่ผมทำความสะอาด EGR valve และ Map Sensor ไปแล้วกด Enter คุณต้องการลบโค้ด
แน่ใจหรือไม่ถ้าแน่ใจก็กด enter บอกว่าเมื่อกี้ลบเสร็จแล้วเราไปอ่านใหม่ดูอย่าโน้ต command cancel ทีนี้เราก็จะไปอ่านใหม่ดีตัวเครื่องดูอีกทีหนึ่งดี no code error นี่เราจะไปเลือกโมดูล read รอแป๊บหนึ่ง no code error นี่เราออกเลยกดโอเคออกเสร็จแล้วก็ลองปิดสวิตช์กุญแจเพื่อรีเซ็ตระบบแล้วก็ถอด ODB ออกก่อน